มีเงินก็ไม่มีของให้ซื้อนี่คือปัญหาใหม่ของประชาชนชาวสหรัฐอเมริกานะคะท่ามกลางสงครามการค้าที่ทำแบบเหวี่ยงนโยบายไปมาเนี่ยตอนนี้คนอเมริกาไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเฟ้อไม่ต้องกังวลเรื่องข้าวของแพงไม่ต้องกังวลว่าจะมีเงินไม่พอซื้อของอีกต่อไปเพราะว่าภาษีที่สหรัฐตั้งใส่จีนเนี่ยมันสูงแบบสูงจัดๆเลยนะคะทำให้แบบห้างที่ขายของคอนซัมชันทั่วไปตอนนี้ออกมาโวยวายเลยนะคะว่าไม่มีปัญญานำเข้าของมาวางขายแล้วจ้าเกิดเป็น crisis ใหม่ค่ะ empty shelf crisis อะไรมันก็เป็นไปได้เนาะถ้าเป็นทรัมป์เชลฟ์โล่งไม่มีอะไรให้ซื้อเลยและแม้แต่ Bank of America นะคะยังออกมาบอกเลยว่าต่อให้ตอนนี้ทรัมป์จะ pause ภาษีกีดกันการค้าต่อให้ทรัมป์จะแสดงท่าทีว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะยูเทิร์นกันดีไหมคือไม่ทันแล้วเพราะว่าตัวเลขพื้นฐานทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตอนนี้คือมันแย่ไปหมดแล้วแม้กระทั่งเฟดธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะยังออกรีพอร์ตออกมาอย่างเป็นทางการเลยนะว่ามันมีหลายจุดในเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่มันเสี่ยงจะ collapse ได้สนับสนุนช่อง Science Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้นะคะคลิปนี้ก็คือจากข้อมูลแน่นๆจุกๆกันเหมือนเดิมหรือสามารถที่จะสนับสนุนช่อง Science กันได้โดยการกด subscribe ค่ะใครกดเอาไว้ให้ตั้งแต่หลายๆคลิปที่แล้วก็คือขอบคุณมากนะคะไม่ต้องกดซ้ำค่ะรู้แล้วว่ารักเราก็รักเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดนะคะสนับสนุนเรานิดเดียวพอกดแค่ทีเดียวพอผู้บริหารห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆโดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าที่ขายพวกของอุปโภคบริโภคทั่วๆไปในสหรัฐอเมริกานะคะออกมาโวยวายเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์ยังจะดำเนินนโยบายภาษีกีดกันการค้าใส่นานาประเทศโดยเฉพาะจีนสูงขนาดนี้บอกเลยว่าประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วว่ามันจะมีเงินเฟ้อไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วว่าของมันจะแพงเกินไปจะไม่มีเงินซื้อเพราะห้างเหล่านี้บอกว่าไม่มีปัญญานำเข้าสิ่งของมาขายบนเชลฟ์อีกต่อไปจะเกิดเป็นวิกฤตใหม่ empty shelf crisis เชลฟ์โล่งไม่มีอะไรให้ซื้อเลยซึ่งหนึ่งในห้างที่เป็นผู้นำการขายสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะที่ประชาชนส่วนใหญ่ของชาวอเมริกาเนี่ยเขาจะต้องซื้อไปกินไปใช้ไปแบบทิชชู่ของอิเล็กทรอนิกส์หลอดไฟในบ้านอะไรเงี้ยคือของจำเป็นในบ้านนะเขาออกมาบอกเลยค่ะว่าสินค้าที่เอามาขายใน Walmart60% นำเข้าจากจีนซึ่งมูลค่าการนำเข้าก็คือแบบเกิน$100,000,000,000สหรัฐถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบอกว่าจะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่จีนเนี่ยแบบ145% Walmart บอกพอกันเลยไม่มีปัญญาที่จะนำเข้าขนาดนี้และลูกค้าของเราก็ไม่มีปัญญาซื้อด้วยซึ่งผลที่เกิดขึ้นนะคะจากการตั้งภาษีกีดกันการค้าของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบชัดเจนทันทีทันใดเลยก็คือดูจากชาร์ตนี้ค่ะนี่คือชาร์ตที่แสดงให้เห็นว่าตู้คอนเทนเนอร์จากจีนที่จะเอามาลงที่สหรัฐอเมริกานะมันดิ่งลงเร็วมากๆเลยค่ะในเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะดิ่งเพิ่มด้วยสิ่งนี้แปลว่าเงินไม่พอซื้อของไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแต่มันแปลว่าต่อให้คุณมีเงินถ้ามันไม่มากพอนะคุณก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อของแม้กระทั่งข้าวของธรรมดาเข้ามาใช้ในบ้าน China first row China 67% แล้วถ้าเกิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยังไม่ลดตัวภาษีกีดกันการค้านี้นะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องลดเท่าไหร่ของมันไม่ใช่แค่แพงขึ้นแต่ทีเนี้ยของขาดตลาดเลยแล้วถ้าเกิดว่าของมันขาดตลาดยิ่งนานมันก็จะยิ่งทำให้แบบแพงเข้าไปอีกและนโยบายสงครามการค้าที่โดนัลด์ทรัมป์เขากำหนดขึ้นมามันส่งผลยังไงกับความรู้สึกของผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เรามาดูชาร์ตนี้กันเลยค่ะ Consumer Sentiment Index นะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคต่อตลาดสหรัฐอเมริกาดิ่งเหวตอนนี้ดิ่งลงมาอยู่แถวแค่20กว่าเองค่ะไม่ติดลบกระบุญแล้วที่เป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าคาดการเงินเฟ้อระยะกลางถึงระยะยาวก็คือ 5-10 ปีเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปเกินกว่าเป้าหมายแบบเกิน2เท่าคือน่าจะไปอยู่ที่ 4.4% ตัวเลขนี้แปลว่าอะไรก็ตามที่แพงอยู่แล้วมันจะแพงไปมากกว่านี้อีกค่ะเพราะตอนนี้นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่บอกว่าจะดึงอุตสาหกรรมเข้าสหรัฐอเมริกาจะแก้ไขเดฟิซิตงบประมาณขาดดุลของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็คือยังแก้ไม่ได้ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะแก้อะไรได้สักอย่างนะคะจากงบประมาณขาดดุลของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เปิดปีงบประมาณมาตุลาคม 2024มีข้อมูลก็คือนับไป5เดือนนะคะสหรัฐอเมริการัฐบาลเขาขาดดุลงบประมาณไปแล้ว 1.15 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเอาลองมาหารดูเล่นๆนะคะเท่ากับว่าในรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำรัฐบาลสหรัฐอเมริกาขาดดุลงบประมาณไปวันละ
8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วถึง 17% เลยค่ะแล้วยิ่งรัฐบาลขาดดุลงบประมาณเยอะเนี่ยก็จะต้องกู้เยอะขึ้นด้วยกู้เยอะขึ้นหนี้ก็เยอะขึ้นหนี้เยอะขึ้นก็ตามมาด้วยภาระดอกเบี้ยที่เยอะขึ้นค่ะซึ่งดอกเบี้ยที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะต้องจ่ายเนี่ยมันสูงขึ้นทุกๆปีนะคะปี 2024 เฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวนะที่รัฐบาลสหรัฐจะต้องจ่ายเนี่ยสูงถึง 882,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วในปี 2025 นะคะข้อมูลหลังจากเปิดปีงบประมาณไป 5 เดือนมีดอกเบี้ยที่รัฐบาลสหรัฐจะต้องจ่ายเนี่ยมากถึง 396,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วถึง 46,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะไม่ธรรมดาแล้วนอกจากจะหนี้เยอะขาดดุลเยอะดอกเบี้ยก็เยอะแล้วเนี่ยนะตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็ยังร่วงเยอะมากๆอีกด้วยค่ะเพราะว่าตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งมาตอนนี้ใกล้จะเซเลบเรตครบรอบ100 วันสมัยของโดนัลด์ทรัมป์รอบ2นะคะค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยร่วงลงไปติดลบแล้ว 9.2% ซึ่งการที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมันร่วงลงมามากขนาดนี้มันไม่ได้แปลแค่ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐไม่ดีก็เศรษฐกิจไม่ดีด้วยแหละมันเป็นตัวนำใช่ปะก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นในดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันลดต่ำลงทั้งเพราะเศรษฐกิจและเพราะนโยบายทางการเมืองของสหรัฐอเมริกาด้วยและถามว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกากลัวที่สุดคือประเทศจีนนั้นมันเกินไปหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่เกินไปนะคะเพราะถามว่าถ้าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือน้อยลงทีนี้เงินสกุลไหนล่ะมันจะขึ้นมาแทนดอลลาร์แต่ถ้าถามกันตรงๆว่าหยวนของจีนจะขึ้นมาแทนดอลลาร์ได้เลยไหมนาทีนี้ถ้าดูกันตามตัวเลขไม่ได้และห่างไกลคำว่าได้มากๆด้วยเพราะว่าดูจากชาร์ตนี้ค่ะอันนี้เป็นข้อมูลจากสัดส่วนการใช้สกุลเงินต่างๆในระบบ SWIFT นะคะจะเห็นว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยข้อมูลเดือนเมษายน 2025 เงินดอลลาร์สหรัฐใช้ในระบบ SWIFT เนี่ยสูงถึงมากกว่า 81% ค่ะในขณะที่หยวนที่มีคนบอกว่ามันจะขึ้นมาแทนดอลลาร์สหรัฐนะใช้ในระบบ SWIFT อยู่แค่ราวๆ 7.38% แค่นั้นเอง7กับ81มันต่างกันเยอะเกินไปมันไม่ใกล้เคียงว่ามันจะขึ้นมาแทนกันได้ใช่ป่ะแต่ลองดูการเติบโตของมันค่ะย้อนกลับไปนะคะในข้อมูลชุดเดียวกันเลยก็คือปริมาณสัดส่วนการใช้เงินสกุลต่างๆในระบบ SWIFT ค่ะเมษายนปี 2024 คือ 1 ปีที่แล้วนะเงินดอลลาร์สหรัฐถูกใช้ในระบบ SWIFT นะคะเป็นสัดส่วน 84.13% ส่วนเงินหยวนค่ะใช้อยู่แค่ 5.2% สิ่งนี้แปลว่าอะไรเห็นการเติบโตไหมคะสิ่งนี้แปลว่าสัดส่วนการใช้ดอลลาร์สหรัฐในระบบ SWIFT มันน้อยลงค่ะลดลงไป 3% ในขณะที่สัดส่วนการใช้หยวนในระบบ SWIFT น้อยก็จริงแต่มันโตเยอะมากค่ะโตจาก1ปีที่แล้วมากถึง 40% ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็คือแย่ค่ะคือร่วงจากจุดพีคเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะลงไปต่ำสุดเลยคือติดลบ 19% แต่พอโดนัลด์ทรัมป์บอกโอเคพอส90 วันโอเคหุ้นมันก็ขึ้นมาแหละขึ้นมาเหลือติดลบแค่ 10% แต่ว่ามันก็ยังแย่อยู่ดีค่ะซึ่งคุณไมเคิลฮาร์เน็ตนักยุทธศาสตร์การลงทุนของ Bank of America เขาออกมาบอกอย่างนี้นะคะว่าการที่หุ้นสหรัฐอเมริกามันเด้งขึ้นมาเพราะว่าทรัมป์เนี่ยพอสเรื่อง tariff มันไม่ได้แปลว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามันหายผันผวนและที่สำคัญเนี่ยหุ้นสหรัฐอเมริกาตอนนี้คือมันยังแพงมากด้วยเพราะฉะนั้นยังมีความเป็นไปได้ค่ะที่หุ้นสหรัฐอเมริกาจะลงต่อไปอีกเพราะฉะนั้นการที่หุ้นสหรัฐรีบาวขึ้นมาจากการพอสของโดนัลด์ทรัมป์นั้นไม่ใช่จุดเข้าซื้อแต่เป็นจุดเทขายค่ะนี่คือ Bank of America นะคะที่ออกมาบอกเพราะว่าต่อให้ทรัมป์จะพอสจะยูเทิร์นจะอ่อนข้อจะอะไรตอนนี้เนี่ยคือเหมือนแบบกระสุนมันยิงออกไปแล้วอ่ะมันคว้ากลับมาไม่ได้อะค่ะตอนนี้เศรษฐกิจมันแบบมันไม่ดีแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐกับตลาดหุ้นคือวิ่งไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะตอนหุ้นลงหนักๆค่าเงินดอลลาร์ก็ลงหนักตอนที่หุ้นแบบเด้งขึ้นมานิดนึงค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมันก็เด้งขึ้นมานิดนึงแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณไมเคิลฮาร์เน็ตเนี่ยเขาวิเคราะห์ถูกต้องว่าหุ้นสหรัฐอเมริกามีโอกาสที่จะลงไปมากกว่านี้ก็แปลว่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็มีโอกาสที่จะร่วงตามหุ้นสหรัฐอเมริกาไปมากกว่านี้เพราะฉะนั้นถ้าดอลลาร์อ่อนมากๆแล้วก็ราคาทองคำยังมีสิทธิ์ไปต่อค่ะและไม่ใช่แค่นักกลยุทธ์การลงทุนจาก Bank of America นะคะที่ออกมาบอกว่ามันมีฟองสบู่ที่แอบซ่อนอยู่ในตลาดสหรัฐอเมริการอแตกอยู่หลายลูกมากๆแม้กระทั่งกูรูหรือว่านักวิเคราะห์การลงทุนหลายคนก็ออกมาพูดไปในทิศทางเดียวกันแต่คือสายคงไม่เอา
คำพูดของแต่ละนักวิเคราะห์เนี่ยเอามารวมกันแล้วเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่ามันเยอะมากๆแต่มันมีสถาบันหนึ่งค่ะที่ไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือรายงานอย่างเป็นทางการฉบับเดือนเมษายน 2025 จาก Federal Reserve หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริการายงานเรื่อง Financial Stability Report อัปเดตล่าสุดเมษายน 2025 เฟดรายงานอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะถึงความเสี่ยงในเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเรามาดูที่ตารางนี้เลยนะคะ Overview of Financial System Vulnerability ภาพรวมของช่องโหว่ทางการเงินในเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาซึ่งตรงนี้นะคะเฟดมองว่ามันมีความเสี่ยงอยู่หลายจุดที่น่าสนใจที่ดูจะเสี่ยงที่สุดก็คือจุดที่เป็นตลาดทุนหรือว่าการลงทุนในตลาดหุ้นค่ะเพราะเฟดเขียนไว้ในรายงานเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นถึงแม้ว่าจะลงมาแล้วแต่ว่ามันยังแพงอยู่ส่วนการลงทุนในพันธบัตรนะคะ liquidity หรือว่าสภาพคล่องค่อนข้างต่ำค่ะที่สำคัญมันมีอีกหลายตัวเลยนะคะที่กำลังจะถึงกำหนดชำระหนี้ภายในอีกปี 2 ปีนี้ซึ่งมีแนวโน้มว่าดอกเบี้ยจะยังสูงอยู่ซึ่งถ้าเกิดว่าบริษัทต่างๆเนี่ยนะคะจะต้องถึงกำหนดชำระหนี้ในช่วงเวลาที่ดอกเบี้ยมันยังสูงอยู่เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าจะขายพันธบัตรใหม่ไม่ค่อยได้และมีโอกาส default หรือว่าผิดนัดชำระหนี้สูงมากค่ะแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะคือช่อง leverage ค่ะช่องนี้ก็คือน่ากลัวเพราะบอกว่าตอนนี้ hedge fund ต่างๆคือใช้ leverage หรือว่าพลังทวีสูงมากสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2013 เลย leverage คืออะไร leverage ก็คือกู้เงินมาลงทุน leverage เนี่ยก็มีหมดตั้งแต่แบบคูณ1คูณ2เท่า3เท่า10เท่า100เท่าอะไรก็มีคือการลงทุนแบบ leverage เนี่ยหมายความว่าคุณมีเงินแค่นี้แต่คุณ leverage ไปกี่เท่าก็ตามถ้าได้ก็จะได้ไปตามเท่าที่คุณคูณไปแต่ถ้าเสียก็เสียมากเสียย่อยเสียยับตามจำนวนเท่าที่คุณคูณเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ความเสี่ยงก็คือ leverage มันสูงมากๆและมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ค่ะและทั้งหมดนี้ที่ว่ามานะคะมันก็คือเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามันไม่ดีอย่างที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาตั้งใจไว้หรือเขาจะตั้งใจให้เป็นอย่างนี้หรือนี่คือแผนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ใดๆคือตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็มีทีท่าว่าจะอ่อนข้อลงมานิดนึงแล้วค่ะถึงกับให้สัมภาษณ์ออกสื่อเลยนะคะว่าภาษีนำเข้าที่ขึ้นใส่จีนอะมันไม่ได้จะขึ้นอย่างนี้ตลอดไปหรอกเดี๋ยวก็ลงออกตัวแรงขนาดนี้คือเปิดไฟยูเทิร์นรออยู่เลยงานนี้ก็คงจะต้องรอแค่จีนว่าจะยอมมาเจรจาวันไหนจะมาไหมซึ่งใครจะไปรู้นะคะสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยจีนเกิดแบบยอมมาเจรจาแล้วก็สนใจแต่เรื่องการค้าการขายแบบที่ผิดใจกันช่างมันเถอะแล้ว2คนสหรัฐอเมริกากับจีนก็จับมือจูบปากกลับมาคบกัน globalization กลับมาเหมือนเดิมถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนะคะหุ้นเฮิ่นอะไรมันก็คงจะดีดกลับมาหมดค่ะแล้วเศรษฐกิจมันก็จะกลับมาแบบ happy ending ซึ่งถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมอะไรมันก็เป็นไปได้เนาะถ้าเป็นทรัมป์ซึ่งถ้าเกิดว่ามันจริงนะคะช่องทราย Money Monster และคิดว่าสื่ออีกเกินครึ่งโลกเลยนะคะที่รายงานกันไปต่างๆนานาว่าแบบอเมริกาโจมตีดักมากจีนกับอเมริกาที่เขาจะเลิกคบทางการค้ากันแล้วนะคือถ้ากลับมาดีกันเศรษฐกิจมันก็คงดีเลยและพวกเราบอกเลยว่าดีกันเถอะถึงแม้ว่าเราจะรายงานไปแบบนั้นแล้วเรายอมกินอาหารหมาก็ได้